ภาวนาอย่างไรถึงจะรู้เท่าทันในชีวิตทำอย่างไรถึงจะไม่ต้องกลัวความทุกข์เรามาฟังคำตอบได้ในคลิปนี้จากพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องภาวนารู้เท่าชีวิตต่อนนี้ไปพึ่งตั้งสติสำรวมใจให้ดีเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็ต้องกำหนดรู้ตัวว่าตนนั่งอยู่ในที่นี้แล้วก็นั่งนิ่งแล้วบัดนั้นต่อจากนั้นก็โน้มสติเข้าไปภายในเมื่อรู้ภายนอกแล้วกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกไปเรื่อยๆจนกลัวใจมันจะตั้งลงอันนี้เป็นวิธีสำรวมจิตในเบื้องต้นถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วก็จิตจะไม่สงบลงได้เลยเมื่อจิตตั้งลงได้แล้วก็อธิษฐานถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐของตนขอให้ด้วยอำนาจแห่งความสัตย์ความจริงใจอันนี้ก็ขอให้ข้าพเจ้ามีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็ขอให้มีปัญญารู้จริงเห็นแจ้งในธรรมของจริงที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วนั้นที่ฐานใจลงไปอย่างนี้แต่บางแห่งเพื่อนนำว่าไปเรียกว่าขึ้นกรรมฐานก่อนจะนั่งสมาธิภาวนาก็ขึ้นกรรมฐานก่อนแต่ในตำราไม่มีแต่ทรงแสดงไว้ว่าให้ตั้งสติสำรวมใจเพ่งกรรมฐานอันใดอันหนึ่งให้ปรากฏภายในใจถ้ากรรมฐานอันใดอันหนึ่งไม่ปรากฏในใจแล้วใจจะไม่สงบลงได้การเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอันนั้นมันก็เป็นพระกรรมฐานอันหนึ่งให้เข้าใจหรือการนึกพุทโธอย่างนี้ก็เป็นกรรมฐานอันหนึ่งเป็นกรรมฐานที่จะทำใจให้สงบหรือว่าเป็นเครื่องผูกใจไว้ในอารมณ์เดียวอย่างว่าพุทโธนี่ก็ให้จิตมันอยู่กับพุทโธอย่างเดียวเท่านั้นไม่คิดไปทางอื่นหมายความว่าอย่างนั้นอันว่าเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้ก็ให้จิตมันกำหนดรู้อยู่แต่ลมหายใจเข้าออกเท่านั้นไม่ไปรู้อย่างอื่นพยายามตะล่อมจิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวหมายความว่าอย่างนั้นเมื่อให้มันแตกกระสานซ่านเซนไปในเรื่องต่างๆภายนอกถ้าไม่ควบคุมจิตอย่างว่านี้แล้ว
มันก็นั่งสร้างวิมานบนอากาศนั่งภาวนา นั่งคิดปรุงแต่งไปสุดแล้วแต่คว้าอารมณ์ใดได้ก็วิตกวิจารณ์ในอารมณ์นั้นไปในเรื่องนั้นไปอยู่อย่างนั้นนะการที่นั่งสมาธิแล้วถ้าจิตวิตกวิจารณ์ไปอยู่นั้นไม่ใช่ทางแล้วให้เข้าใจไม่ถูกทางสมถะแปลว่าทำใจให้สงบเป็นหนึ่งนี่นะดังนั้นมันต้องมีสติกำกับจิตห้ามจิตไว้ให้ได้อย่าให้มันคิดซ่านไปในอารมณ์ต่างๆให้ข่มจิตที่มันเพลิดเพลินไปต่างๆนั้นไว้ด้วยสติด้วยขันติความอดกั้นอดไม่คิดนี่คำว่าอดทนนั่นนะอดไม่คิดไปในอารมณ์ต่างๆอะไรมันก็สู้ความอดไม่ได้หรอกถ้าเราอดซะอย่างเดียวแล้วมันได้นะเว้นเสียแต่มันจะถอยความอดนั้นมันจะไม่อดต่อนั่นนะถ้าหากว่าอดต่อไปเรื่อยๆไปจิตมันก็สงบอยู่ได้เรียกว่าสงบอยู่ได้ด้วยความอดแบบนั้นนะในเบื้องต้นนี้มันก็ต้องให้มันสงบอยู่ด้วยความอดนั่นแหละก่อนนะเพราะว่ามันยังสู้อำนาจของกิเลสไม่ได้จะให้มันสงบรวมลงเองมันไม่ได้กิเลสมันยังรบกวนอยู่ดังนั้นเราก็ต้องอดซะก่อนทั้งอดทั้งเพ่งอดแล้วก็เพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไปวิธีนี้แหละที่ใจของบางคนเนี่ยมันฟุ้งซ่านแล้วมันจะสงบลงได้ถ้าเพียงแต่เพ่งลมหายใจเข้าออกเท่านั้นไม่อดกั้นในใจด้วยจิตก็จะสงบลงไม่ได้ต้องใช้ความอดทนประกอบเข้าด้วยไม่ใช่กั้นลมหายใจนะอดไม่คิดอันหายใจนั่นเดียวว่าหายใจตามปกติแต่พยายามอย่าหายใจแรงพยายามผ่อนลมหายใจให้เบาลงวางใจให้สบายไปไม่ต้องไปกดอารมณ์ต่างๆจนเครียดเกินไปก็ไม่ไหวถ้ามันเครียดเกินไปก็ปล่อยให้มันคิดบ้างแต่ให้มันคิดไปในทางที่เป็นไปเพื่อความสงบเช่นคิดถึงความตายอย่างนี้นะชีวิตนี่มันมีน้อยเดียวเลยมันมีอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกเท่านี้แหละถ้าลมนี่หยุดลงเมื่อใดก็เป็นนั้นว่าตายกันเมื่อนั้นหายใจเข้าแล้วไม่ออกไปก็ตายหายใจออกไปแล้วไม่กลับเข้ามาก็ตายนี่แหละเครื่องหมายของความตายคือลมหายใจที่มันหยุดลงเครื่องหมายของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือลมหายใจเข้าออกถ้าหากว่าลมหายใจเข้าออกนี่มันยังปกติอยู่ตราบใดชีวิตนี่ก็ยังเป็นอยู่ไปตราบนั้นแต่เราก็รู้ไม่ได้เลยว่าลมหายใจนี่มันจะหยุดลงเมื่อใดไม่มีใครมาบอกล่วงหน้าเลย
ต้องเตือนตนอย่างนั้นถ้าเมื่อมานึกถึงความตายเข้าไปอย่างว่านี่แล้วก็มันจะทำให้จิตใจที่ฟุ้งซ่านอยู่แล้วหดตัวเข้ามาเพราะว่ามองเห็นชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวหนึ่งแล้วก็รู้ไม่ได้เลยแล้วว่าความตายมันจะมาตัดรอนชีวิตนี้เมื่อใดเราจะต้องเตรียมตัวไว้อยู่เสมอเสมอไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะทำให้จิตใจป่วนปั่นเมื่อหากว่าความตายมันมาถึงปุ๊บปั๊บเข้าอย่างนี้นะก็จะเผลอสติไม่มีสติควบคุมจิตเกิดความสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายถ้าหากว่าได้พิจารณาความตายอยู่บ่อยๆเข้าไปแล้วมันชินกันมันก็ไม่กลัวตายแล้วบัดนี้นะเพราะว่ามันมองเห็นแล้วนี่ไม่มีคนตายไม่มีสัตว์ตายมีแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่แหละมันแปรปรวนไปแล้วมันแตกดับลงนี่การเจริญมนนสติกรรมฐานน่ะเจริญเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ ขั้นสุดท้ายก็อย่างว่านั่นแหละขั้นสุดท้ายนี่มันเป็นปัญญานะบัดนี้นะปัญญาเนี่ยมองเห็นความจริงของร่างกายอันนี้นี้ว่าไม่มีคนตายคนไม่มีอยู่ในขันธ์ห้านี้ฉะนั้นต้องลบสมมุติอันนี้ออกไปมันถึงจะละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้ลงได้ถ้าไม่ลบสมมุติอันนี้ออกจากใจแล้วมันจะไม่ยอมปล่อยวางขันธ์ห้านี้เลยมันก็จะต้องสำคัญว่าเรากำลังเจ็บหนักเรากำลังจะตายอะไรก็มีแต่เราทั้งนั้นแหละมันก็เลยพ้นจากนามจากรูปอันนี้ไปไม่ได้เมื่อรูปนามเก่านี่แตกดับลงกรรมมันก็ไปตกแต่งรูปกับนามใหม่ให้เพราะว่าตนได้สร้างกรรมไว้ดังนั้นแหละการที่ภาวนานี่นะความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วมาสอนจิตนี่ให้ละอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆดังกล่าวมานั้นนะเริ่มต้นแต่มันยึดมั่นถือมั่นในบาปอกุศลนู่นเนี่ยคนเราเมื่อทำบาปมาแล้วไม่คิดเห็นโทษของบาปก็แสดงว่าถือมั่นในบาปนั้นไว้แหละบาปมันก็ไม่ถอนจากดวงจิตนี้ผู้ใดได้ลุ่มหลงทำบาปมาแต่ก่อนแล้วถ้าหากว่าผู้ใดมานั่งภาวนาลงไปแล้วมานึกถึงบาปกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนนั่นนะยอมรับรู้ว่าเป็นบาปจริงการกระทำอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะแต่ก่อนไม่รู้อย่างนี้จึงได้ทำบัดนี้รู้แล้วว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทำบาปอย่างนั้นอีกต่อไปเลยด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ขอให้บาปเก่าที่ข้าพเจ้าทำมานั้นก็จงหมดไปสิ้นไปจากดวงจิตของข้าพเจ้านี้มันอธิษฐานจิตอย่างนี้เสมอไปอย่างนี้แหละบาปเก่าที่ได้ลุ่มหลงทำมาที่ได้ยึดถือไว้นั่นมันก็จะหมดไปแหละเบาบางไปเรื่อยๆอันคนเราเกิดมาในโลกนี้
เมื่อยังไม่รู้แจ้งในธรรมอันจะไม่ทำบาปนี้ไม่มี ไม่มากก็น้อยแล้วแต่ละคนนะดังนั้นนะการภาวนานี่ในเบื้องต้นนี้จึงชื่อว่าเป็นการชำระบาปออกจากดวงจิตนี้ไปก่อน เมื่ออธิษฐานไปเรื่อยๆบาปที่ได้ทำมาแต่ก่อนมันหมดลงเราก็จะรู้ได้เลยว่าจิตใจนี่มันสบายมันผ่องใสนี่แหละเบิกบานแล้วเรื่องชั่วกระทบกระทั่งมามันก็ไม่โกรธง่ายๆคนละบาปในใจออกไปแล้วนะมันก็มีสติรู้เท่าทันเรื่องที่น่ายินดียินร้ายต่างๆกระทบกระทั่งมามันก็ห้ามจิตทันอันจิตที่บาปมันระงับไปแล้วนะนั่นแหละมันก็มีสติประคับประคองอยู่ได้ให้สันนิษฐานดูจิตใจของตนว่ามันเป็นอย่างไรมันยังมีบาปอยู่หรือว่าไงถ้ารู้ว่ามันยังมีบาปอยู่เช่นอย่างว่าใครกระทบกระทั่งมามันก็ยังโกรธขุ่นเคืองอยู่ในใจเนี่ยก็แสดงว่ามันมีบาปอยู่นั่นแหละใจนั่นมันมีเชื้อของบาปอยู่ถ้าระงับไม่ได้ระงับทางใจเนี่ยไม่ได้มันก็แสดงออกทางกายทางวาจาไปกระทบกระทั่งกับผู้อื่นตอบโต้กันไปก็ให้เกิดบาปอกุศลขึ้นมาจริงจังแล้ววันนี้นะก็มันเป็นอย่างนี้แหละให้พากันเข้าใจที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายภาวนานั่นน่ะถ้าพูดตรงๆแล้วก็เพียรพยายามชำระบาปอกุศลที่มันติดตามดวงจิตนี่มาออกไปให้หมดให้สิ้นไปแล้วก็พยายามสั่งสมบุญกุศลเข้าไปแทนบาปถ้าละบาปไปแล้วไม่สั่งสมบุญขึ้นแทนเอาสักหน่อยบาปมันก็โผล่ขึ้นมาอีกแล้วเพราะว่าบาปมันระงับไปมันไม่ระงับไปโดยเด็ดขาดด้วยอำนาจแห่งอริยมรรครากของมันก็ยังมีอยู่นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นเมื่อละบาปไปแล้วจึงต้องเอาบุญเข้าไปแทนที่เมื่อใจมันได้ดื่มรสแห่งบุญว่ามันมีความสุขความสงบความเย็นดีเช่นนั้นแล้วมันก็จะไม่วิตกไปทางบาปแล้ววันนี้เพราะว่าบาปนั้นเป็นของร้อนพอได้ดื่มรสแห่งบุญแล้วมันก็พอใจในบุญคนเราเพราะบุญมันทำใจให้เย็นให้สงบอันนี้แหละที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายว่าให้เพียรพยายามละอกุศลแล้วเพียรพยายามบำเพ็ญอกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในใจการที่เราทำใจให้รวมให้สงบลงได้นั่นแหละเป็นการสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นถ้าหากว่าบุญไม่เกิดขึ้นแล้วใจจะสงบลงไม่ได้เลยต้องให้เข้าใจอย่างนั้นเพราะอาศัยบุญเกิดขึ้นเช่นเมตตาอย่างนี้นะเมื่อเมตตาเกิดขึ้นแล้วความโกรธอะไรมันก็หายหน้าไปแหละจากดวงจิตนี้นะเพราะฉะนั้นจิตมันจึงสงบลงได้เมตตาธรรมมันก็เป็นฝ่ายกุศลนี่เนี่ยหรือว่าสติสัมปชัญญะที่น้อมเข้าไปประคองจิตใจอยู่ใจตั้งมั่นอยู่ได้นั่นอันนั้นก็จัดเป็นฝ่ายกุศลเหมือนกัน
สติความระลึกได้อันนั้นนะสัมปชัญญะความรู้ตัวนั่นระลึกได้คือระลึกเห็นแล้วว่าร่างกายสังขารอันนี้นะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราทั้งนามทั้งรูปหมู่นั้นไม่ใช่เลยเมื่อระลึกได้ว่านามรูปไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วบัดนี้มันก็สอนจิตนี้ให้ปรงให้วางนามรูปนี้เตือนจิตนี้ให้รู้ตัวให้รู้ว่าตนมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงให้จิตรู้อย่างนี้เพื่อจิตนี้จะได้ตื่นตัวไม่นิ่งนอนใจธรรมดาว่ามาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยงนี่มันก็จะต้องแปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตนี้เสมอร่างกายอันนี้นะเหมือนอย่างบ้านเรือนภายนอกนั่นนะเรือนที่สร้างไม่ดีสร้างด้วยไม้ไผ่มุงด้วยหลังด้วยหญ้าคาอย่างนี้นะเมื่อนานไปมันหมดอายุของมันหญ้าคามันก็ผุลงเนี่ยมันก็เป็นช่องโหว่ฝนตกลงมามันก็รู้ว่าลงไปรดเจ้าของบ้านนั้นเปียกชุ่มไปหมดเครื่องเรือนอะไรอันหนึ่งมันผุแล้วมันก็หักมันก็แตกลงมามองเห็นได้เลยว่าตรงนั้นมันไม้มันผุตรงนี้มันหักอะไรหมดนี่อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละบุคคลผู้ภาวนาเมื่อใจสงบลงไปแล้วมันก็จะมองเห็นความชำรุดทรุดโทรมของร่างกายอันนี้แจ่มแจ้งในใจเลยจริงอยู่ผู้ที่ยังหนุ่มยังแน่นนะอาจจะมองไม่เห็นเลยว่าร่างกายนี่มันชำรุดส่วนไหนถ้ามองไม่เห็นอย่างนั้นก็ต้องมองดูท่านที่เกิดก่อนเราร่างกายของท่านทรุดโทรมลงไปอย่างไรนี่ก็เห็นได้ชัดๆเลยเห็นด้วยตาหนังนี่แหละแล้วก็รับรู้ลงภายในใจนู่นว่าเมื่อตนมีอายุมากเข้าไปอย่างท่านผู้นั้นนะอัตภาพร่างกายอันนี้ก็จะชำรุดทรุดโทรมไปเหมือนกับท่านผู้ที่เกิดก่อนเรานานปีนั่นแหละไม่ต้องสงสัยเลยความตายก็เหมือนกันนะตนยังไม่ตายแต่ว่าก็ไปนึกถึงไอ้ผู้ที่เขาตายมาก่อนนั้นนะเดี๋ยวฉันใดตนก็จะต้องตายอย่างนั้นเวลานี้บุญยังไม่หมดบุญรักษาไว้ร่างกายอันนี้เนี่ยมันถึงไม่แตกไม่ดับก่อนไอ้ผู้ที่เพิ่นตายมาก่อนแล้วนั่นนะเพราะว่าบุญที่เพิ่นทำมาแต่ชาติก่อนนั้นมันหมดลงแล้วเหตุนั้นร่างกายอันนี้มันก็จึงตั้งอยู่ไม่ได้ก็พิจารณาเทียบเคียงกันดูอย่างนี้แหละแล้วมันก็จะไม่สงสัยในเรื่องตายวันนี้นะแน่นอนเราต้องตายวันหนึ่งให้ได้เมื่อบุญเก่านี้หมดแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้แน่นอนเลยเหมือนอย่างต้นไม้ที่รากมันผุแล้วนั้นมันไม่มีกำลังที่จะดูดอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นไม้ต้นนั้นมันก็ค่อยตายลงมาโดยลำดับแหละในที่สุดก็ตายยืนอยู่นั่นถ้าไม่มีใครไปตัดมันนั่นแหละฉันใดร่างกายอันนี้ก็เป็นอย่างนั้นแต่ต้นไม้นะตายแล้วเขายังไปตัดลงมาแล้วเอามาเลื่อยแปรเป็นเครื่องเรือนสร้างบ้านสร้างเรือนอยู่อาศัยได้
แต่ส่วนร่างกายนี่เอาไปทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อมันแตกทำลายลงก็มีแต่เอาไปฝังหรือไปเผาสิ่งที่มันโสโครกสกปรกต่างๆหมู่นั้นถูกไฟเผาเข้าไปกลิ่นเหม็นมันก็จะระงับไปก็ยังเหลืออยู่แต่กระดูกเท่านั้นเองนี่เมื่อพิจารณาลงไปอย่างนี้เรื่องความตายนะทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งปานกลางมันก็จะสลดใจแหละสลดใจว่าตนได้อัตภาพร่างกายอันนี้มาไม่คิดว่ามันจะแตกจะดับง่ายชำรุดทรุดโทรมไปนึกว่ามันจะอยู่ยั่งยืนนานเมื่อเพ่งพิจารณาดูแล้วมันไม่ยั่งยืนนานอะไรเลยไปคนละ50 ปี60 ปี70 ปีว่าอย่างนานก็80 ปีหรือ80 กว่าปีส่วนหลายนี่เท่าที่สังเกตดูแล้วมันอยู่ในเกณฑ์60 70นี่แหละตายกันอันที่จะเลยไปถึง80 กว่า90 กว่าอะไรหมู่นี่มีน้อยเต็มทีเมื่อเป็นเช่นนี้นะการที่เราเกิดมาตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนี้เมื่อทบทวนดูจริงจังแล้วไม่นานอะไรนี่ไม่นานนะนั่นแหละเมื่อมองเห็นว่าชีวิตนี่ไม่ยั่งยืนนานอะไรอย่างนี้จิตใจมันก็จะหดตัวเข้ามาอย่างว่านั่นแหละความทะเยอทะยานอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้ไม่มีสิ้นสุดมันก็ค่อยเบาลงในความคิดอย่างนั้นความอยากเช่นนั้นนะเพราะว่ามองเห็นสังขารร่างกายอันนี้มีอายุอยู่ได้น้อยเดียวไม่นานอะไรเลยเมื่อมันแตกสลายออกไปแล้วมันก็ไม่มีแก่นสารอะไรก็เหลือแต่กระดูกเท่านั้นเป็นพยานว่าคนผู้นั้นได้เกิดมาในโลกกับเขาในครั้งหนึ่งแต่ความจริงน่ะเที่ยวเกิดเที่ยวตายมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วแหละแต่ระลึกชาติคนหลังไม่ได้เฉยๆถ้าผู้ใดมาเพ่งพิจารณาดูเรื่องของความตายอย่างนี้โอ้ยมันบรรเทากิเลสลงได้หลายความทะเลาะวิวาทผิดเถียงกันก็ไม่มีอยู่ร่วมกันหมู่มากนี่นะจะไปทะเลาะทำไมในเมื่อมันจะตายอยู่นี่แม่จะพลั้งเผลอกระทบกระทั่งกันบ้างก็ให้อภัยกันไปไม่ถือสาหาความเป็นอย่างนั้นการนึกถึงความตายนี่มันก็ทำให้จิตใจนี่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีได้เพราะว่าเรามองเห็นร่างกายนี่มันพึ่งไม่ได้แล้วเช่นนี้เราจะเอาอะไรมาพึ่งบัดนี้เมื่อมองเห็นร่างกายอันนี้มันจะพึ่งไปนานไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าก็จึงสอนให้พึ่งบุญพึ่งคุณแบบนี้นะบุญคุณที่ตนได้สร้างให้เกิดมีขึ้นในใจนี่แหละจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของดวงจิตนี้ไปแทนร่างกายแบบนี้นั่นแหละผู้ใดมีอุบายแยบคายในใจอย่างนี้นะผู้นั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ใดที่พึ่งอันประเสริฐในตนผู้ใดได้สร้างที่พึ่งขึ้นในใจได้อย่างว่านี้แล้ว
เมื่อความเจ็บความตายมาถึงเข้ามันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ แล้วก็ไม่ได้อะไรในขันธ์ห้าอันนี้เพราะว่ามองเห็นแล้วว่ามันไม่เที่ยงเมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากแล้วก็ทนอยู่ไม่ได้พอหมดเหตุหมดปัจจัยมันลงแล้วมันก็แตกดับลงจะไปบังคับมันก็ไม่ได้นี่แหละเมื่อพิจารณาถึงความตายมันก็เลยไปถึงไตรลักษณญาณไปเลยบัดนี้ญาณทั้งสามนี่ก็จะเกิดขึ้นนะญาณที่รู้แจ้งว่าขันธ์ทั้งห้านี่ไม่เที่ยงมันก็แจ่มแจ้งขึ้นมาญาณที่มองเห็นว่าเมื่อร่างกายนี้ไม่เที่ยงแล้วมันก็ย่อมแปรปรวนไปหวั่นไหวไปความแปรปรวนของร่างกายเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกขังทนได้ยากลำบากทนอยู่ไม่ได้อันนี้ลักษณะอาการที่มันทนอยู่ไม่ได้นั่นแหละมันส่อให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของใครบังคับไม่ได้ใครๆในโลกนี้ย่อมไม่มีความสามารถจะไปบังคับธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ไม่ให้ลักษณะอาการที่มันทนอยู่ไม่ได้นั่นแหละมันส่อให้เห็นว่ามันเป็นอนัตตาไม่ใช่ของใครบังคับไม่ได้ใครๆในโลกนี้ย่อมไม่มีความสามารถจะไปบังคับธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนี้ไม่ให้แตกไม่ให้ดับทำลายไปนี่บังคับไม่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำอย่างไรล่ะก็ปรงก็วางลงเลยจะไปแบกเอาไว้ให้มันหนักทำไมล่ะปล่อยวางลงไว้ตามสภาพของมันสุดแล้วแต่มันจะแตกจะดับไปยังไงก็เรื่องของมันเรื่องของตัวเองก็คือกำหนดรู้เท่าธาตุสี่ขันธ์ห้านั่นตามเป็นจริงเสมอไปนี่หน้าที่ของจิตนะมีหน้าที่กำหนดรู้เท่าไปไม่เสียใจไม่ดีใจกับธาตุสี่ขันธ์ห้านั้นอันนี้แหละนะว่าเป็นกิจวัตรที่พุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกระทำบำเพ็ญเรื่อยไปไม่เช่นนั้นแล้วผู้นั้นก็จะไม่ได้ที่พึ่งอันประเสริฐจะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงจะพบแต่ความทุกข์เมื่อปัจจุบันนี้ใจมันเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่แล้วหรือเวลาจวนจะตายมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้นะเมื่อตายลงไปสู่โลกหน้านั่นมันก็เป็นทุกข์ไปในโลกหน้านั่นอีกเพราะว่าใจดวงเดียวนี้ละออกจากร่างนี้ไปมันก็เศร้าโศกเสียใจไปอยู่งั้นแหละเพราะว่าเวลาจวนจะตายมันก็เศร้าโศกเสียใจโยมันถึงได้ตายไปอย่างนี้นะอันนี้ผู้ที่มาชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมลทินต่างๆเอาไปแล้วอย่างนี้มันใจมันก็สงบอย่างว่านั่นแหละมันก็มีปัญญามองเห็นแจ้งในขันธ์ห้านี้ตามเป็นจริงเมื่อขันธ์ห้านี้มันวิบัติแปรปรวนไปก็ไม่เสียใจเศร้าโศกยังมีใจตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณบัดนี้เพราะว่าเคยฝึกมาแล้วแต่ก่อนที่มันจะเจ็บจะป่วยลงไปนะได้ฝึกฝนจิตนี่เตือนจิตนี้ให้สร้างที่พึ่งขึ้นในตนมาแล้วเหตุฉะนั้นมันจึงไม่เสียใจเศร้าโศกจึงไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย
นี่ให้พากันรู้จักความมุ่งหมายแห่งการละบาปบำเพ็ญบุญที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำสั่งสอนคนที่มีบาปอยู่ในตัวละมีแต่กลัวตายกลัวทุกข์เป็นอย่างนั้นคนผู้มีบุญอยู่ในใจมีคุณอยู่ในใจแล้วไม่กลัวตายแล้วก็ไม่กลัวทุกข์หมายความว่าเมื่อทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายอันนี้ก็ทำความรู้เท่าแล้วไม่หวั่นไหวไปตามทุกข์นั้นจึงได้ชื่อว่าไม่กลัวทุกข์แต่ไม่กลัวทุกข์อีกแบบหนึ่งนั้นมันก็ใช้ไม่ได้เช่นไม่กลัวทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นดังที่เคยแสดงมาบ่อยๆนั่นนะเมื่อบุคคลไม่กลัวต่อทุกข์ภัยในนรกแล้วมันก็ทำบาปได้แบบนี้นะอันนี้ฆ่าสัตว์ได้ลักทรัพย์ได้ประพฤติผิดในกามก็ได้กล่าวมุสาวาทหลอกลวงเอาทรัพย์สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนด้วยวาจาอันโกหกหกลมต่างๆหมดนี้มันทำได้อันนี้ดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนมันก็ทำได้เพราะมันไม่กลัวนี่ไม่กลัวต่อบาปกรรมอันนี้มันจะนำดวงจิตให้ไปตกนรกหมกไหม้อยู่ในยมโลกนั่นมันไม่กลัวไม่เชื่อว่าจะมีนรกอีกซ้ำคนผู้มีกิเลสตัณหาครอบงำจิตใจอย่างหนาแน่นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันทำให้เกิดจิตกระด้างกระเดื่องขึ้นมาไม่กลัวต่อภัยในนรกในทุกข์ต่างๆหมู่นี้นั่นให้ระมัดระวังกันไว้การปล่อยจิตให้แข็งกระด้างกระเดื่องดังกล่าวมานั่นนะมันเป็นภัยต่อตัวเองมากมายทีเดียวมันก่อทุกข์ให้แก่ตัวเองไปเรื่อยๆแหละคนไม่กลัวต่อทุกข์ต่อบาปกรรมอันชั่วร้ายต่างๆดังนั้นให้พากันสอนใจให้ตั้งความกลัวให้ตั้งความละอายไว้ในใจนั้นเสมอทีเดียวไม่นึกกลัวไม่นึกอายบ่อยๆเข้ามันก็ไม่กลัวไม่อายต่อการกระทำความชั่วแหละคนเรานะถ้าหากว่ามันนึกมันพิจารณาถึงความชั่วบ่อยๆเข้าไปว่าเมื่อทำลงไปแล้วมันจะให้ผลอย่างนั้นอย่างนั้นผลในปัจจุบันมันเป็นยังไงพิจารณาดูก็รู้ได้เช่นเมื่อบุคคลไม่เพียรพยายามละความโลภออกจากใจอย่างนี้นะถ้าเป็นนักบวชเมื่อได้ทายทานอะไรมาแล้วมันก็หวงอยู่อย่างนั้นไม่ยอมแจกให้แก่เพื่อนผู้ไม่มีถ้าเป็นคฤหัสถ์อันนี้หาเงินหาทองได้มาแล้วก็มาหวงไว้ไม่ยอมจ่ายแม้แต่จะจ่ายมาเลี้ยงครอบครัวนั้นก็ฟืดเคืองเต็มทีจ่ายน้อยเต็มทีไม่สมกับฐานะว่าผู้มีเงินมากแล้วหนาไม่ช้ำไปเห็นของผู้อื่นสมบัติผู้อื่นมีมากมายเกิดอยากได้ขึ้นมาวางแผนช่อโกงหลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนเข้าไปนี่เมื่อปล่อยให้ความโลภครอบงำจิตใจแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละปล่อยให้ความโกรธครอบงำจิตใจแล้วผู้นั้นมันก็มีแต่ไปหาพานทะเลาะกับคนอื่นอยู่ล่ำไปอย่างนั้นนะอยู่ไม่เป็นสุขเลยวันหนึ่งนี่ไม่ได้โกรธไม่สบายใจคนผู้ที่มีความโกรธเป็นเจ้าเรือนนะต้องไปแสหาเรื่องกับคนใดคนหนึ่งให้ได้โกรธ
ขึ้นมาเสร็จแล้ว ก็จึงสบายใจก็มีความสบายใจแบบนั้นนะมันแฝงไปด้วยบาปอกุศลบุคคลไม่ควรที่จะไปฝึกนิสัยของตนให้เป็นอย่างนั้นต้องเห็นโทษของมันน้อยหนึ่งก็ไม่โกรธเราต้องอธิษฐานใจลงไปอย่างนั้นเราจะระมัดระวังตัวแม้น้อยหนึ่งก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นความโกรธนี่นะให้อธิษฐานในใจลงไปอย่างนี้มันจึงจะระงับความโกรธอย่างละเอียดลงไปได้แต่คนส่วนมากนั้นถ้ามันโกรธนิดๆหน่อยๆนี่ถือว่าไม่เป็นไรเลยไม่ถือว่ามันเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตของตนเลยความโกรธนิดๆหน่อยๆนั่นแหละเมื่อไม่กำหนดละมันเนี่ยมันเป็นเชื้อไว้แล้วอย่างนี้นะพอมีเรื่องไม่ดีต่างๆกระทบเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาอีกความโกรธมันก็หนาแน่นขึ้นแบบนี้นะมันได้เชื้อแล้วนะมันก็เลยเป็นความโกรธอย่างใหญ่โตขึ้นมาเมื่อละไม่ได้มันก็เป็นความพยาบาทต้องวางแผนทำลายล้างผลาญซึ่งกันและกันไปนี่ความโกรธแม้น้อยหนึ่งก็ไม่ควรเลี้ยงมันไว้ในใจเมื่อเข้าใจเหตุผลอย่างว่านี้แล้วนะต้องพยายามรักษาจิตของตนถ้าว่าเผลอๆมันแลบออกมาอย่างนี้น้อยหนึ่งก็รีบกำหนดละมันทันทีเลยอย่าทันให้มันก่อตัวให้มากขึ้นในใจนี้มันอย่างนี้แหละการเพียรละกิเลสตัณหานะให้เข้าใจเมื่อละอย่างหยาบได้แล้วก็มาเพียรละอย่างกลางไปเมื่อละอย่างกลางได้แล้วก็เพียรละอย่างละเอียดมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้าไม่เพียรพยายามติดต่อกันไปอย่างว่านี้แล้วไปละได้แต่กิเลสอย่างหยาบเท่านั้นบัดนี้อย่างกลางอย่างละเอียดละไม่ได้พอเผลอตัวเข้าไปประมาทเข้าไปกิเลสอย่างกลางอย่างละเอียดนี่แหละมันจะกลายเป็นกิเลสอย่างหยาบไปอีกทีหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พากันเข้าใจดังนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงสั่งสอนให้เป็นผู้มีความเพียรติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่าไปท้อถอยเมื่อเราทำสมาธิลงไปใจมันตั้งมั่นลงไปอย่างไรแล้วก็พยายามรักษาสมาธินั้นไว้ให้มันสม่ำเสมอไปเมื่อสมาธิมันสม่ำเสมอไปปัญญามันก็เสมอเหมือนกันปัญญามันก็มีอยู่เรื่อยไปแหละมันเป็นอย่างนั้นคันเมื่อสมาธิถอนออกจากจิตนี้ไปปัญญามันก็ถอนไปตามกันมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าปัญญามันก็อาศัยสมาธิเป็นฐานที่ตั้งนะหรือเป็นบ่อเกิดก็ว่าได้เป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็พึ่งพากันรักษาสมาธิจิตนี้ไว้ให้ได้แล้วปัญญามันก็จะเกิดขึ้นอยู่ในสมาธิอันนั้นแหละดังแสดงมาวิธีการสำรวมจิตเบื้องต้นเริ่มจากการกำหนดรู้ตัวเองแล้วจึงค่อยโน้มสติเข้ามาภายในกำหนดรู้ลมหายใจจนกว่าจิตจะสงบหากว่าจิตของเรามีอาการฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆก็ต้องใช้สติมาเป็นตัวที่คอยกำกับจิตของเราไม่ให้ฟุ้งซ่าน
การภาวนาจะเป็นการชำระบาปเบื้องต้นให้แก่ดวงจิตให้บาปนั้นค่อยๆหมดไปและสะสมบุญสะสมกุศลเข้าไปแทนที่บาปการที่เราสามารถทำให้จิตของเราสงบลงไปได้นั่นแหละจะเป็นการสะสมบุญควรที่จะหมั่นพิจารณาในเรื่องของความตายเพราะจะทำให้กิเลสของเราลดลงไปได้จิตจะตั้งมั่นในความดีจะเห็นได้ชัดเจนว่าร่างกายของเรานี้อยู่ได้อีกไม่นานไม่มีใครที่จะสามารถบังคับร่างกายไม่ให้แตกดับลงไปได้เป็นการฝึกให้เรารู้เท่าทันในธาตุสี่ขันธ์ห้าตามความเป็นจริงเมื่อถึงวันเวลาที่ขันธ์ห้าวิบัติแตกดับไปเราก็จะไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะเราได้รู้แล้วว่าร่างกายของเรานี้จะพึ่งได้อีกไม่นานแต่สิ่งที่เราจะพึ่งได้นานก็คือบุญจึงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ให้รู้เท่าทันมันแล้วใจเราไม่หวั่นไหวไปตามความทุกข์นั้นๆแบบนี้ถึงจะเรียกว่าไม่กลัวความทุกข์นอกจากนั้นแล้วเราควรที่จะหมั่นพิจารณาความชั่วต่างๆที่เกิดขึ้นมาในใจของเราพิจารณาว่าทำแล้วมันจะให้ผลอย่างไรกับเราบ้างให้ปฏิบัติพิจารณาไปเรื่อยๆอย่าท้อถอยโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวราลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีโอกาสเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ